ไหมซื้อมาไว้รถใหญ่ๆ จันเพชรทำอะไรนะ ผัด ซื้อ1 แถม กะเพราปลา โอ้น่ากินจัง กาแฟครับผมกินกาแฟครับ น้องใหม่กินกาแฟเอาจันเพชรทำกับข้าวเอา ยันเพชรนี่เราจะอ่านไปเปิดร้านได้เลย ใช่น่าทานมากครับหอมน่าทานมาก ไม่พวกกิโล ไอทวนๆเลยครับ กินตรงนี้ดิ ไอทวนๆเลย อาจารย์เพชรวันนี้เสนอเมนู ผัดกะเพราปลารวม ผัดกะเพราปลารวมหอมทวนๆเลยแม่มากินข้าวด้วยกันครับผมฝีมืออาจารย์เพชรอีกแล้ว หลังจากไม่ได้เอาทำงานร่วมกัน ก็วันนี้มาอยู่ร่วมกันอาจารย์เพชรก็จะโชว์ฝีมือให้กิน กินข้าวมาเร็วถ่ายรูปหน่อยพี่ ทะลุ เฮ้ย ได้เหรอโอเค